คลิปนี้พี่เต้จะมารีวิวเก็บเสียง CZ C5 นะครับมีข่าวประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าอาทิตย์หน้าของจะเข้าแล้วนะครับเพราะนั้นผู้ที่ปีออเดอร์ไว้เตรียมตัวนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับพี่เต้จะขึ้นภาพไว้ให้ในคลิปนะครับดังนั้นก็ดูตามไปก็ได้นะครับสโคปที่เต้ใช้วันนี้จะเป็น Vision King นะครับท่อกล้องเขาจะอยู่ที่30มิลลิเมตรกำลังขยายอยู่ที่4ถึง16เท่านะครับแต่ว่าพี่เต้จะตั้งไว้กลางๆนะครับจูนไว้ที่8เท่าเนื่องจากว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเราจูนไว้สูงๆนะครับปรับกำลังขยายเยอะๆเนี่ยภาพมันจะล้นจากหน้าจอมือถือนะครับจะยิงสัก5นัดนะครับลมค่อนข้างแรงเดี๋ยวรอลมนิ่งๆครับค่อยเหนี่ยวไกนะครับ